กับหนึ่งวรัญญาครับผมฝนตกแป๊บเดียวปอดบวมไปซะแล้วถึงจะนมใหญ่เท่านั้นครับดูดแต่หัวนมไม่ได้อมทั้งเต้านะครับพี่น้องครับส่งหัวใจรักจะเข้าหูทางรถกับพี่มาทะเลรถกับพี่จะมาทำใจไปหาที่พ่อให้พ่อสาวสบายพอให้รักใครจะยาวจะยาวว่าไปแม่พมาทางลงรถลอยแม่พมาทางลงรถลอยก็ตามมาทางใจดูชัดๆเลยพิเศษนะโอ้โหมาตั้งแต่เช้ารู้สึกเริ่มจะเป็นเกี่ยวแล้วเต่าไม่ได้ลอยผมเห็นลอยอะไรไม่รู้แรนดี้ตาโมดันทับทางกันต่อครับฟ้าหอมมึงฝากไว้ด้วยครับท็อป10ครับ10 นิ้ว8 นิ้วและ10แบบครับ1 ใบ 6 ยูนิตครับจากการคิกเบสมาดูกันใกล้ๆเร็วอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อินเตอร์โปรดักต์นะครับทั้งใหญ่ทั้งขาวเฮ้ยไม่ใช่
เดียวเนี่ยโอ้โหเป็นไงมีเสยด้วย